สุขสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบมาพอกับช่องใบลงคนสวนชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิมาขุดนานพักเนาะพี่น้องเนาะนี่เอาจกมาเรียบร้อยนี่มาขุดนานพักเกี่ยมนานพักเนาะพี่น้องเนาะไว้ปลูกพักเนาะอันนี้เฮากะได้อันกลางพักปังแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮากะสิมาเกี่ยมนานพักเนาะถ้าพักปังติดแล้วเฮากะสิเอามาปลูกเนาะแต่เฮากะเกี่ยมนานพักไว้ก่อนเนาะปลูกพักปังพักหอมเนาะพี่น้องเนาะเอาสิมาขุดนี่เนาะวันนั้นเฮาขุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็มาขุดนี่มันเป็นนานพักเก้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดแต่ปีกายนี่เฮาก็สิมาปลูกใส่คือเก้าเนาะมีแต่เฮาเอาดินมาเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มูลสัตว์เนาะนี่แต่ปรับปรุงดินไม่แล้วเฮาก็เอาพักมาปลูกนะพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็ยังเนาะปังคือเฮาเอากกมันแบบนี้เนาะตัดเป็นข้อเนาะพี่น้องเนาะแล้วเอาไปกาไว้ถ้ามันปงหักแล้วเฮาสิเอามาปลูกไม้เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิบ่ได้ซื้อในพันธุ์ไม้เนาะพี่น้องเนาะนี่ประหยัดต้นทุนไปเนาะเอาสิปลูกใส่นี้เนาะอันนี้ยังพันเฮ็ดนี่แต่เฮากระปลูกผักอื่นเนาะพี่น้องเนาะผักบัวหัวหอมเนาะผักบัวสวนครัวนะอันนี้ก็สิเป็นก้างผักปังเนาะหรือว่าง่าหรือว่ากกมันเนาะพี่น้องเนาะเอามาซ้ำไว้แบบนี้กาไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามันปุ้งหักแล้วเราก็เอาไปปลูกอยู่นานเนาะพี่น้องเนาะนี่มันก็เริ่มติดเลยพี่น้องเนาะมันสิบ่ตายนี่คือเราลุกมาแบบนี้เนาะเป็น
เครือยาวๆแบบนี้เรามาตัดเนาะพี่น้องเนาะมาตัดเป็นแต่ละประมาณ2 ข้อมือเนาะพี่น้องเนาะ2 ข้อมือ3 ข้อมือเนาะแล้วเราก็เสียบไว้แบบนี้ถ้ามันติดแล้วก็มันโป่งหักเนาะแล้วเราก็ไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เราก็ตัดออกจากหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วคือมันเป็นเครือยาวเนาะแล้วเราก็เอาไปซ้ำไว้เนาะอันนี้เราหาก็ใส่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะเสียหญ้าใส่พุ่นหดน้ำแล้วมันก็สิงามเนาะพี่น้องเนาะยอดใหญ่อันนี้ก็สำเร็จแล้วพี่น้องเนาะขุดนะขี้กระเดือนกับบักไก่หลายแล้วพี่น้องเนาะนี่ขี้กระเดือนพี่น้องขี้กระเดือนหลายนะพี่น้องเนาะนี่ดินดีเนาะพี่น้องเนาะมีขี้กระเดือนดินงามเฮาขุดปะไว้เนาะไว้ตากแดดเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาก็สิเอาปุ๋ยคอกมาใส่เนาะแล้วเฮาก็ปลูกเนาะมาขุดหน้าในอีกพี่น้องขุดหน้าในได้กันเลยมาขุดด่านพักนะแม่นี่ใส่จกน้อยจ้าน่ะอันนี้ก็สำเร็จนะพี่น้องเนาะเอาขุดนี่ขุดเทอละน้อยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยแล้วก็พักลูกให้แน่เนาะพี่น้องเนาะคอยเฮ็ดไปเทอละเล็กเทอละน้อยอันนี้ก็อยู่กองห่มมะนาวเลยพี่น้องนี่มะนาวกระดกพี่น้องมะนาวแปลนปิจิตเนาะพี่น้องเนาะปลอดสารพิษนี่กกนี้กระดกคือกันพี่น้องปลูก2 กกเนาะเหลือกินล้นก็มีพี่น้อยคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องไว้พบกันในคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี